ในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปรู้จักกับนิวออร์ลีนส์เมืองใหญ่ริมแม่น้ำมิสซิสซิปปีแห่งรัฐลุยเซียนาสหรัฐอเมริกานิวออร์ลีนส์เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจากการผสมผสานวัฒนธรรมอันหลากหลายและเป็นต้นกำเนิดของดนตรีแจ๊สอันเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแต่อีกด้านหนึ่งของเมืองนี้ก็มีชื่อเสียงในเรื่องราวลี้ลับทั้งเรื่องวิญญาณและเวทมนต์ที่ยังคงเป็นปริศนาไร้คำตอบมาจนถึงปัจจุบันครับ1. กำเนิดนิวออร์ลีนส์นิวออร์ลีนส์ถือกำเนิดขึ้นในปี 1718 บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำมิสซิสซิปปีและได้รับการสถาปนาเป็นเมืองหลวงของรัฐลุยเซียนาซึ่งในขณะนั้นเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสประวัติศาสตร์ของเมืองนี้เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอำนาจการปกครองจากฝรั่งเศสสู่สเปนและกลับมาสู่ภายใต้การดูแลของฝรั่งเศสอีกครั้งในศตวรรษที่ 19 ประชากรของเมืองประกอบไปด้วยชาวยุโรปจากฝรั่งเศสสเปนและชาวแอฟริกันที่ถูกนำมาเป็นทาสจนกระทั่งหลังสงครามกลางเมืองอเมริกาจึงมีการประกาศเลิกทาสทั่วประเทศการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมที่แตกต่างส่งผลให้เกิดความเชื่อที่เป็นเอกลักษณ์โดยชาวฝรั่งเศสนำพาความเชื่อแบบคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในขณะที่ชาวแอฟริกันตะวันตกนำพาศาสนาวูดูเข้ามาการผสมผสานความเชื่อทั้งสองนี้ก่อให้เกิดเป็นวูดูอันเป็นเอกลักษณ์ของนิวออร์ลีนส์ 2. ราชินีวูดูแห่งนิวออร์ลีนส์วูดูของนิวออร์ลีนส์มีรากฐานมาจากศาสนาวูดูในแอฟริกาตะวันตกที่เชื่อว่าวิญญาณมีอยู่ทั่วไปทั้งในธรรมชาติและชีวิตประจำวันเมื่อชาวแอฟริกันอพยพมายังอเมริกาและแคริบเบียนพวกเขาได้ผสมผสานความเชื่อนี้เข้ากับศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกของชาวฝรั่งเศสวูดูในนิวออร์ลีนส์เน้นการวิงวอนต่อเทพและวิญญาณเพื่อการปกป้องคุ้มครองและรักษาโรคผ่านพิธีกรรมต่างๆทั้งดนตรีการร่ายรำภาพวาดและเครื่องบูชาซึ่งแตกต่างจากภาพจำของคนทั่วไปที่มักนึกถึงแค่พิธีกรรมสาปแช่งด้วยตุ๊กตาเท่านั้นมารีลาโวคือผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีวูดูแห่งนิวออร์ลีนส์เธอมีความเชี่ยวชาญในการใช้วูดูเพื่อการรักษาและพดุงครรภ์หลุมฝังศพของเธอนั้นอยู่ที่สุสานเซนต์หลุยส์หมายเลข 1ปัจจุบันนิวออร์ลีนส์มีทั้งวิหารสำหรับประกอบพิธีกรรมพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงประวัติศาสตร์และร้านค้าที่เกี่ยวข้องกับวูดูนอกจากนี้ความเชื่อเรื่องวูดูยังแพร่หลายในหมู่ชาวเฮติแถบแคริบเบียนอีกด้วย 3. เรื่องลี้ลับแห่งคอนแวนต์เออร์ซูไลในศตวรรษที่ 18 กษัตริย์ฝรั่งเศสมีพระราชโองการส่งเด็กสาวจำนวนหนึ่งไปยังคอนแวนต์เออร์ซูไลที่นิวออร์ลีนส์เพื่อเป็นภรรยาของชายหนุ่มในอาณานิคมที่กำลังเติบโตเด็กสาวเหล่านี้มักเป็นเด็กกำพร้าหรือมาจากครอบครัวยากจนพวกเธอถูกเรียกว่าเด็กสาวในโลงเนื่องจากต้องเดินทางในหีบขนาดใหญ่ซึ่งในสมัยนั้นคำว่าแครกเก็ตหมายถึงหีบไม่ใช่โลงศพเหมือนปัจจุบันการเดินทางอันยาวนานโดยปราศจากสารอาหารและแสงแดดทำให้พวกเธอมีร่างกายผอมแห้งและผิวซีดเซียวคล้ายแวมไพร์เมื่อถึงคอนแวนต์หีบเหล่านี้ถูกใช้เก็บทรัพย์สินส่วนตัวและถูกนำไปเก็บไว้ในห้องใต้หลังคาวันหนึ่งเมื่อเปิดหีบออกมากลับพบว่าทรัพย์สินทั้งหมดหายไปอย่างลึกลับด้วยความหวาดกลัวแม่ชีจึงตอกตะปูปิดฝาโลงและล็อกห้องใต้หลังคาเด็กสาวทั้งหมดถูกกล่าวหาว่าเป็นแวมไพร์และถูกขับไล่เรื่องราวลึกลับนี้ยังคงดำเนินต่อมาจนถึงปี 1978 เมื่อนักข่าว2 คนเข้าไปสืบเรื่องราวในคอนแวนต์และถูกพบเป็นศพในเช้าวันรุ่งขึ้นโดยร่างของทั้งคู่ซีดเซียวและปราศจากเลือดราวกับถูกแวมไพร์สังหาร 4. สัตว์ร้ายในคืนเดือนเพ็ญรูการูคือตำนานมนุษย์หมาป่าแห่งนิวออร์ลีนส์ที่สืบทอดมาจากชาวเคจันกลุ่มผู้อพยพชาวฝรั่งเศสชื่อรูการูมาจากคำว่าลูปการูในภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่ามนุษย์หมาป่าหรือแวร์วูฟตามความเชื่อรูการูคือมนุษย์ที่แปลงร่างเป็นสัตว์ร้ายในคืนเดือนเพ็ญมีร่างกายใหญ่โตปกคลุมด้วยขนสีดำดวงตาเรืองแสงในความมืดพร้อมเขี้ยวและกรงเล็บอันแหลมคมผู้คนเชื่อว่ารูการูเป็นสัตว์ร้ายอันตรายที่คอยโจมตีทั้งมนุษย์และสัตว์เลี้ยงบ้างว่ามันเกิดจากคำสาปวูดูบ้างก็ว่ามันลักพาเด็กและดื่มเลือดเหยื่อเรื่องเล่าของรูการูจึงกลายเป็นกุศโลบายที่พ่อแม่ใช้สั่งสอนลูกให้ประพฤติดีและไม่ออกนอกบ้านยามวิกาล 5. ลารอรี่แมนชั่นบ้านแห่งความสยดสยองในปี 1832 ลารอรี่แมนชั่นถูกสร้างขึ้นที่ย่านเฟรนช์ควอเตอร์
เป็นบ้านตึก3ชั้นสไตล์เอ็มไพร์ของมาดามเดลฟินลาลอรี่หญิงสาวชนชั้นสูงผู้แต่งงานครั้งที่3กับนายแพทย์เลโอนาร์ดลาลอรี่เรื่องราวสยองขวัญเริ่มเผยในปี 1834 เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ในครัวเจ้าหน้าที่พบแม่ครัวชราวัย 70 ปีถูกล่ามโซ่ติดกับเตาเธอสารภาพว่าจุดไฟเพื่อฆ่าตัวตายหนีการทรมานจากมาดามและเปิดเผยว่าทาสที่ถูกส่งขึ้นห้องใต้หลังคาก็ไม่เคยได้กลับลงมาอีกเมื่อเจ้าหน้าที่พังประตูห้องใต้หลังคาพบทาส7 คนในสภาพถูกทรมานอย่างทารุณบ้างถูกแขวนคอบ้างถูกขึงแขนขาเผยให้เห็นความโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์สตรีผู้สูงศักดิ์รวมถึงกรณีลีอาเด็กสาววัย 12 ปีที่ต้องตายเพราะตกระเบียงเนื่องจากหวีผมมาดามแรงเกินไปเมื่อเรื่องราวแพร่สะพัดผู้คนโกรธแค้นบุกมาที่แมนชั่นแต่ครอบครัวลาลอรี่หลบหนีไปแล้วปัจจุบันลาลอรี่แมนชั่นกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีตำนานผีสิงของวิญญาณทาสที่ถูกทรมานจนตายนอกจากเรื่องราวที่กล่าวมานิวออร์ลีนส์ยังมีตำนานสยองขวัญที่โด่งดังเช่นสมบัติลึกลับของโจรสลัดชองลาฟิตและฆาตกรขวานปริศนาที่สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวเมืองโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่จากโรคระบาดไข้เหลืองในปี 1853 ก็เป็นอีกเหตุการณ์ที่ฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมากแม้แต่เทศกาลมาดิกาสอันสนุกสนานก็มีความเชื่อว่ามีวิญญาณแฝงตัวมาร่วมงานด้วยเรื่องราวเหนือธรรมชาติมากมายที่เกิดขึ้นนิวออร์ลีนส์จึงถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งความตายและถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเมืองที่มีตำนานผีสิงมากที่สุดในโลกครับ